สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้มีใจรักทางด้านการเกษตรนะครับวันนี้ผมกสิพามาเบิ่งการใส่น้ำหมักนะครับการใส่น้ำหมักในการดับกลิ่นของคอกหมูนะครับซึ่งผมก็เลี้ยงหมูไว้ประมาณ10 กว่าตัวเลยนะครับซึ่งปัญหาที่พบในการเลี้ยงก็คือคอกหมูที่มีกลิ่นเหม็นนะครับแม่นแท้ในยามหน้าฝนนะครับกลิ่นเหม็นเกิดจากขี้หมูแน่เนื้อหมูแน่อาหารหมูแน่สิครับแล้วก็น้ำที่เขาล้างลงไปนะครับนี่ผมก็สิใส่น้ำหมักชีวภาพนะครับในการจัดการกับกลิ่นเหม็นนะครับน้ำหมักนี่อย่างแน่มาเบิ่งกันครับน้ำหมักชีวภาพที่ผมเฮ็ดขึ้นนะครับส่วนผสมก็จะมีเหล้าขาว1 ส่วนกากน้ำตาล1 ส่วนแล้วก็น้ำส้มสายชู2 ส่วนนะครับบวกจุลินทรีย์เข้าไป1 ส่วนมักทิ้งไว้ประมาณ24 ชั่วโมงครับสามารถนำมาใส่งานได้เขาสิใส่ฉีดพ่นแมลงในพืชก็ได้ครับอัตราส่วนก็20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรมื้อนี้ผมสิใส่ดับกลิ่นนะครับใส่ดับกลิ่นในคอกหมูของผมนะครับผมก็ใส่อัตราที่เข้มข้นในจักหน่อยนะครับประมาณ50 ซีซีต่อน้ำต่อถังน้ำผมประมาณ16 ลิตรนะครับซึ่งในสวนผมก็มีคอกหมูนะครับคอกหมูมีคอกไก่นะครับซึ่งขี้ไก่กับเหม็นแน่พี่น้องยามฝนนี่ก็สิเหม็นแน่ครับไก่ของผมครับนี่นะครับไก่เพราะว่าหน้าฝนนี่ความชื้นมันหลายนะครับมันก็สิเกิดการมักมุมแน่ทรงกินแน่นะครับเอาสิมาเบิ่งกันว่าน้ำหมักของเขานี่มันสิได้ผลขนาดใดซึ่งผมทดลองใส่มานี่ก็โดนเติบแล้วครับสิ่งที่ได้ก็ถือว่ากินนี่สิบ่ค่อยมีปานใดแล้วก็สิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือพวกแมงวันกับยุงนะครับสิบ่ค่อยมีที่บ่มารบกวนหมูว่ายังไงแมงวันนี่ก็สิน้อยลงนะครับซึ่งการจัดการคอกนะครับของผมก็จะเป็นแยกขี่จังนึงนะครับแยกขี่ในหม่องนึงคือส่วนของหมูนะครับเวลาเขาอาบน้ำหมูหรือทำความสะอาดคอกเขาก็จะตักขี้ออกก่อนนะครับตักขี้ออกจากพื้นที่ก่อนแล้วเขาจังล้างนะครับซึ่งน้ำมักสิใส่ก็ต้องใส่หลังจากที่เขาล้างคอกหมูแล้วการฉีดพ่นกับพ่นประมาณ3 มื้อต่อเที่ยหรืออาทิตย์หนึ่งต่อเที่ยนะครับแต่เขามีเวลาแต่ว่าช่วงนี้หนาฝนเขาก็อาจจะฉีดพ่นดูแน่นะครับอาจจะ2 มื้อเที่ยนึง3 มื้อเที่ยนึงมาเบิ่งกันครับน้ำหมักผสมแล้วนะครับผสมลงไปใส่ตาเข้มข้นนะครับน้ำหมักมันจะสีดับกินได้เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวผมจะฉีดให้เบิ่งครับการฉีดเท่ากับฉีดไปเลยนะครับฉีดไปในตัวหมูนะครับมันกับสีซอยให้หมูบ่มีแมงมากวนครับเห็นยุงก็มันคืนจังซี่นะครับยุงก็สิบ่มากวนหมูแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันได้ผลดีก็คือในเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับก็สิเคยพบพ่อเรื่องหมูเป็นฉี่กากนะครับเวลาปล่อยหมูขุนไม่หมูก็สิเป็นฉี่กากเป็นตุ่มขึ้นมานะครับเกิดจากแมงกัดยุงกัดแน่ซึ่งผมใส่น้ำหมักตัวนี้เข้าไปฉีดนะครับฉีดในพื้นที่คอกฉีดในตัวหมูก็ปรากฏว่าโรคฉี่กากหมูของผมก็บ่ค่อยมีแล้วก็จุดแดงๆที่เกิดจากยุงกัดตอนกลางคืนก็บ่ค่อยมีนะครับอันนี้คือสิ่งดีที่ผมทดลองใส่นะครับแล้วก็เห็นผลการฉีดก็ฉีดไปเลยครับฉี
ฉีดไปในพื้นที่บริเวณนี่แหละนะครับบริเวณขอบของเขาฉีดให้กองขี้แน่เพื่อหยังครับเพื่อขาไข่ของแมงวันนะครับบ่ให้มันฟักโตถ้ามันถึกน้ำมักของเขาแล้วไข่มันก็สิฟอไข่สิฟอบเบาออกมาเป็นแมงวันอันนี้คือสิ่งที่สังเกตได้นะครับตะกี้ก็มีปัญหาแน่อยู่ในเรื่องแมงวันหลังจากสิใช้น้ำหมักมากอะปรากฏว่าดีขึ้นนะครับบ่ค่อยมีแมงวันแทบจะบ่มีเลยแหละครับผมก็ใส่3 มื้อแค่นึงฉีดแค่นึงครับฉีดจังซี่นะครับฉีดให้หมูน้ำฉีดในพื้นที่บริเวณคอกรอบๆคอกสิมีการส่งกลิ่นเหม็นแน่จังซี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับความชื้นมันหลายก็อาจสิเกิดการมังมุมแน่ฉีดเป็นทั่วๆเลยครับทั่วคอกของใดที่ว่ามีกลิ่นเหม็นนะครับก็ฉีดไปถามว่าน้ำหมักนี่มีผลต่อหมูบอต่อไก่บอที่ผมฉีดไปก็บ่เห็นมีผลอีหยังเลยล่ะครับผลข้างเคียงกับบ่มีผลข้างเคียงเห็นว่าหมูสิเป็นแพ้หรือเป็นโรคเป็นตุ่มเป็นหยังขึ้นกับบ่มีครับขอบนะครับฉีดไปนี่ครับการจัดการคอกของผมก็จะแยกขี้ต่างหากครับแยกขี้ต่างหากแยกหมูต่างหากการทำความสะอาดคอกก็ทำความสะอาดซุมื้ออยู่แล้วนะครับเนาะตักขี้ออกล้างออกอาบน้ำให้หมูทุกมื้ออยู่แล้วหมูที่มักต่างหากนะครับฉีดได้เบิดครับมาคอกไก่แบบฉีดไปเลยครับคอกไก่กำจัดให้กำจัดเคลื่อนอย่างล่ะแมงที่มาน้ำไก่นะครับได้ดีเลยนะครับผมแทบจะไม่ได้ใส่ยาฆ่าหรือยาฉีดอย่างอื่นหรือใส่สมุนไพรพวกใบสิงไคหอมจังซี่มาห้องทางไข่กับบ่ค่อยได้ใส่นะครับใส่น้ำหมักตัวนี้ฉีดเลยก็มีผลกับไก่บ่กับบ่มีครับไก่กับบ่เป็นหวัดเป็นหยังยังไงผมเปลี่ยนฤดูกาลไก่ก็แข็งแรงดีครับไก่ผมมีอยู่10 กว่าตัวนะครับก็ได้เก็บไข่กินส่วนพื้นที่รอบๆครับพื้นที่รอบๆอันนี้หลังคอกหมูนะครับนี่หลังคอกหมูแล้วก็ฉีดได้ครับน้ำที่เฮาล้างลงมาฉีดไปเลยครับฉีดเพื่อดับกลิ่นเหม็นนะครับเพราะว่าในน้ำหมักเขาเนี่ยมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วจุลินทรีย์ตัวหนึ่งจุลินทรีย์ที่ได้มาจากการเฮ็ดหัวเสือเองนะครับหัวเสือก็มาจากน้ำมะพร้าวจากนมเปรี้ยวจากยีสต์หรือแป้งที่เขามาใส่เห็ดข้าวหมากข้าวหวานนั่นสิครับเขามาหมักเห็ดหัวเชื้อดังนั้นเขาก็หัวเชื้อมาผสมกับเหล้าขาว1 ส่วนน้ำส้มสายชู2 ส่วนกากน้ำตาล1 ส่วนหมักไว้24 ชั่วโมงก็นำไปใส่ได้ครับอันนี้ผมดัดแปลงมาใส่กับสัตว์ซึ่งบางคนอาจารย์หลายท่านปราชญ์ชาวบ้านหลายท่านเพิ่นก็ว่าถ้าเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นี่สามารถนำมาใส่ในการดับกลิ่นของน้ำที่ยังได้นี่ต้องหมักได้ประมาณ3 เดือน 4 เดือนขึ้นไปจังซี่นะครับแต่ว่าน้ำหมักตัวนี้ครับผมก็ทดลองใส่คือหมักแค่24 ชั่วโมงครับเอามาใส่เพราะว่าใส่ในปริมาณที่เข้มข้นคือประมาณ50 ซีซีถึง100 ซีซีพุ่นนะครับต่อน้ำ10 ลิตร20 ลิตรซ้ำทั้งฉีดนี่แหละครับแต่ว่าถ้าเขาไปใส่กับพืชเขาก็ใส่ปริมาณที่เจือจางลงกว่านี้นะครับประมาณ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเพื่อยังครับเพื่อบ่ให้มีผลกับใบ
ว่าน้ำหมักตัวนี้มันอาจจะเป็นกรดแน่แต่ว่าถ้าทิ้งไว้ดนก็คือหมายความว่าเดือนหนึ่ง2 เดือนขึ้นไปมันก็อาจสิใส่ในปริมาณที่หลายได้ครับแต่ว่าผมมาทดลองใส่กับคอกสัตว์ที่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นหยังเสียมันก็ให้ผลดีครับหรือว่าได้ผลเท่าที่ควรเลยหนึ่งละโมมีแมงวันมากวนแต่ก่อนผมเลี้ยงหมูใหม่ๆเนี่ยแมงวันจะหลายครับเกิดจากการความสะอาดแน่สิแหละครับแต่ว่าพอมาใส่น้ำหมักตัวนี้แมงวันกับพอค่อยมีครับสิ่งที่สองก็คือแต่ก่อนกับเสียนผาหมูนะครับที่ผมลองให้หมูเพื่อบ่ให้ยุงมากัดหลังจากที่ใส่น้ำหมักตัวนี้สังเกตว่าจุดแดงเกิดยังมือเสาร์นะครับสังเกตว่าจุดแดงของตัวหมูนี่ก็แทบจะบ่มีเลยนะครับแทบจะบ่มีเลยก็แสดงว่ายุงเนี่ยเวลาเขาฉีดพ่นใส่ตัวหมูแบบนี้ยุงก็บ่มาใกล้แต่ยุงบ่มาใกล้หมูก็นอนได้สนิทหมูก็จะใหญ่เร็วอ้วนนะครับอันนี้คือน้ำหมักที่ผมนำมาใส่ในการนับกินในคอกปศุสัตว์ของผมนะครับหรือหลายท่านอาจจะมีวิธีการจัดการดูแลกินบ่ให้ไปรบกวนให้บ้านหรือคนที่อยู่รอบข้างได้ดีกว่านี้นะครับแต่ของผมใส่วิธีการใส่น้ำหมักเป็นชีวภาพยังไงว่าเป็นชีวภาพบ่ได้มีอันตรายต่อสัตว์ต่อผมเองฉีดมือได้บ้างเขาก็ฉีดมีเวลากับ2 มื้อ 3 มื้อฉีดเท่านึงนะครับเลี้ยงสัตว์เพื่อหยังเพื่อเอาเป็นอาหารแน่นะครับรายได้เสริมแน่แล้วก็สิ่งพลอยได้ก็คือขี่มันนะครับเอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับในการเฮ็ดสวนประมาณนี้นะครับในการฉีดพ่นแล้วก็ฉีดพ่นในทั่วเลยนะอันนี้คือน้ำหมักที่เอามาใส่ในการฉีดพ่นเพื่อดับกลิ่นนะครับคลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้นะครับมีสิ่งดีๆหรือมีความรู้อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรทั่วไปจะมีคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับ